สวัสดีครับอธิวัฒน์กระถางปูนก็จะพามาทำกระถางปูนที่ได้ลวดลายจากแบบพลาสติกและครั้งนี้ก็จะเน้นเม็ดโฟมเป็นตัวลวดลายแล้วก็การลงสีฝุ่นภายลักษณะหินอ่อนหรือเรียนแบบหินธรรมชาติสำหรับแบบพลาสติกก็จะมีความกว้างอยู่ที่39เซนสูงที่33เซนแล้วก็ฐานกระถางอยู่ที่28เซนเมื่อเราได้แบบพลาสติกเราก็จะตัดโฟมให้เป็นรูปวงกลมสำหรับครั้งนี้ผมก็จะใช้โฟมเก่าในการทำครั้งที่แล้วนำมาติดเทปกาว2หน้าพร้อมกับทาน้ำมันเครื่องเข้าที่ตัวแบบบางท่านอาจจะใช้น้ำมันพืชก็ได้ตามที่ท่านมีการผสมปูนซีเมนต์ทรายเราก็จะผสมปูนในอัตราส่วน1:1และการผสมครั้งนี้ก็จะมีความเหลวสักเล็กน้อยเพื่อจะทำตัวฐานกระถางก็จะอยู่ความหนาอยู่ที่2เซนสำหรับครั้งนี้คือแบบพลาสติกจะมีความใหญ่แล้วก็ความสูงการใช้ปริมาณปูนก็จะมีเยอะตัวกระถางเมื่อทำเสร็จก็จะมีน้ำหนักมากพอสมควรและในการขึ้นตัวฐานกระถางผมก็จะใช้ปูนซีเมนต์ทรายอัดเข้าตามขอบพลาสติกแล้วก็ยึดแนวพลาสติกเป็นหลักเพื่อที่ตัวฐานกระถางจะมีความเรียบแล้วก็ความเสมอเท่ากันสำหรับตัวโฟมก็จะมีความหนาอยู่ที่1เซนเราก็จะเจาะรูให้เห็นตัวโฟมเพื่อที่การถอดแบบและการเจาะรูก็จะได้ง่ายและปูนส่วนที่เหลือผมก็จะเพิ่มปูนทรายเข้าไปในอัตราส่วน1:1แล้วก็การผสมก็เติมน้ำให้มีความเหลวอยู่เล็กน้อยเพื่อที่เราจะเติมโฟมเข้าไปแล้วจะได้พอดีโฟมในการเติมก็จะเติมในอัตรา3ส่วนแล้วก็สีฝุ่นผมก็จะใช้อยู่ที่ปริมาณ10ช้อนแต่บางท่านก็กะด้วยสายตาก็ได้อยากได้สีเข้มมากเราก็สามารถที่จะเติมสีฝุ่นเข้าไปเยอะสีฝุ่นจะไม่ทำลายตัวแข็งแรงของปูนซีเมนต์เราสามารถที่จะเติมให้มีความเข้มหรือดำเพื่อที่จะเน้นตัวสีของตัวกระถางให้มีความเด่นมากขึ้นสำหรับการทาน้ำมันที่มีปริมาณเยอะก็จะมีผลต่อสีเนื้อตัวกระถางก็จะมีความเรียบและก็เงามันวาวขึ้นเวลาเราถอดแบบออกมาเสร็จก็จะมีความสวยงามให้เราเห็นอย่างชัดเจนในการขึ้นรูปของตัวกระถางเราก็จะใช้ฝ่ามือประกบด้านนอกแล้วก็อัดปูนซีเมนต์ให้ได้ความหนาที่ผมกำหนดก็อยู่ที่2เซนเพื่อที่จะให้ตัวกระถางมีความแข็งแรงเนื่องจากเราใช้ปูนซีเมนต์ทรายโฟมทั้งชุดเราก็จะให้มีความหนาอยู่ที่2เซนแต่อย่าให้เกิน2เซนถึง3เซนเพราะความแตกร้าวของตัวปูนซีเมนต์จะมีให้เราเห็นเมื่อเราทำการขึ้นรูปชั้นแรกเสร็จผมก็จะเติมทรายเข้าไปเพื่อที่จะพยุงตัวปูนซีเมนต์ที่เราขึ้นให้อยู่รูปทรงไม่มีการไหลตัวลงมาหรือการยุบตัวและทรายก็จะไปดูดน้ำจากปูนซีเมนต์ทรายโฟมที่เราขึ้นทำให้ปูนซีเมนต์ทรายโฟมเรามีการเซตตัวได้เร็วขึ้นเราก็สามารถที่จะทำการขึ้นในชั้นต่อไปได้ในการทำบางท่านอาจจะมองคือการช้าเสียเวลาในการท
ผมก็พยายามจะเน้นให้ท่านที่เข้ามาดูแล้วก็มีความเข้าใจในขั้นตอนวิธีการทำอย่างถูกต้อง เพื่อบางท่านที่สนใจอยากจะทำก็จะง่ายขึ้นและก็สามารถที่จะทำเองได้ลักษณะการเขี่ยทรายออกผมก็จะเน้นในช่วงรอยเชื่อมต่อของปูนซีเมนต์บางครั้งอาจจะมีปูนซีเมนต์ที่ล้นออกมาทำให้กระถางเราไม่มีความเรียบเป็นเนื้อเดียวกันเราก็สามารถที่จะปาดเนื้อปูนซีเมนต์ที่ล้นออกมากับทรายให้มีความเรียบเสมอกันของตัวกระถางสำหรับการทำก็อย่าใจร้อนในการขึ้นรูปเพราะถ้าเรารัดขั้นตอนมากเนื้อปูนซีเมนต์ที่เราย้ำบ่อยๆก็จะมีความอ่อนนุ่มแล้วก็การไหลตัวของเนื้อปูนซีเมนต์ก็จะมีมากขึ้นในการกดเนื้อปูนซีเมนต์เข้ากับแบบเราก็สามารถที่จะกดแรงๆได้เนื่องจากเราใช้ฝ่ามือด้านนอกประคองไม่ให้เนื้อปูนซีเมนต์ล้นออกมาด้านนอกเยอะเนื่องจากแบบเรามีรูขนาดใหญ่เราไม่ได้ใช้เทปใสในการมาติดจึงจำเป็นต้องใช้การขึ้นทีละขั้นเพื่อความสะดวกในการทำงานก็จะได้ง่ายแต่ถ้าทำจริงๆ2 ชั่วโมงก็เสร็จเมื่อเราขึ้นรูปด้านในเสร็จเราก็จะมาเก็บงานส่วนที่ปูนซีเมนต์ล้นออกจากแบบพิมพ์เนื่องจากการล้นออกจากแบบพิมพ์ครั้งนี้เป็นปูนทรายโฟมก็จะมีความแข็งเป็นเม็ดจึงจำเป็นต้องใช้ใบมีดคัตเตอร์ในการมาตัดให้ตัวโฟมขาดแล้วก็เนื้อปูนซีเมนต์และปูนส่วนที่เหลือที่เราปาดแล้วเราก็จะนำไปผสมน้ำสักเล็กน้อยนำมาปาดหน้าตัวลวดลายเพื่อให้ตัวลวดลายมีความเรียบและความเสมอเท่ากับแบบในส่วนที่เป็นหลุมเราก็สามารถที่จะตกแต่งเพิ่มเนื้อปูนซีเมนต์เข้าไปได้แต่อย่าเพิ่มเนื้อปูนซีเมนต์อย่างเดียวมากเวลาเราแกะแบบออกมาตัวลวดลายของเม็ดโฟมจะตัดกับสีดำก็จะไม่มีให้เราเห็นในการปาดหรือการปั่นปูนซีเมนต์ให้เต็มลวดลายควรปาดพยายามเป็นรูปวงกลมด้านไหนที่มีความบางในด้านไหนเราก็ใช้นิ้วกดช่วยเพื่อไม่ให้ปูนซีเมนต์ดันเข้าไปมากเมื่อเราตกแต่งลวดลายของตัวปูนซีเมนต์เสร็จเราก็จะมาทำความสะอาดโดยการใช้ฟองน้ำมาปั่นเป็นรูปวงกลมแล้วก็กลับหน้าฟองน้ำบ่อยๆอย่าใช้ฟองน้ำที่เช็ดซ้ำมาเช็ดอีกเพราะตัวปูนซีเมนต์ก็จะไม่หลุดออกมาได้ง่ายยิ่งทำให้หน้าปูนหรือตัวลวดลายมีความเหลวแล้วก็ความนิ่มตัวปูนซีเมนต์ก็จะเช็ดออกไม่หมดเวลาปูนซีเมนต์แห้งก็จะแกะออกยากขึ้นในการแกะแบบควรกลับหน้าฟองน้ำบ่อยๆตัวปูนซีเมนต์ก็จะเสมอขอบกับตัวแบบพลาสติกในการถอดแบบเราก็จะถอดง่ายและตัวลวดลายของเม็ดโฟมก็จะมีความเด่นให้เราเห็นได้ชัดเจนสำหรับการขึ้นขอบเราก็จะอัดด้วย
2 ฝ่ามืออัดเนื้อปูนซีเมนต์ทรายโฟมเข้าไปแต่ครั้งนี้ผมก็จะยึดแบบตัวลวดลายเป็นหลักเนื่องจากเราต้องปล่อยให้มีเนื้อที่เราจะทำขอบตัวปูนซีเมนต์ทรายเพื่อขอบปากกระถางเราจะได้มีความแข็งแรงมากขึ้นในการใช้งานก็จะไม่แตกหักได้ง่ายเวลาโดนขอบปากกระถางกระแทกตัวปูนซีเมนต์ทรายก็จะมีความแข็งแรงรักษาตัวกระถางได้ใช้ยาวนานได้มากขึ้นเมื่อเราอัดขึ้นรูปได้เราก็จะใช้ทรายเข้ามาพยุงเพื่อว่าไม่ให้ปูนซีเมนต์ทรายโฟมที่เราขึ้นไหลลงมาเนื่องจากแบบเรามีความสูงแล้วก็ชันตัวปูนซีเมนต์ทรายโฟมก็ไม่ค่อยจะยึดเกาะกับตัวลวดลายมากนักเนื่องจากลวดลายเรามีขนาดใหญ่เมื่อขึ้นขอบได้เสร็จผมก็จะมาแต่งในส่วนที่ให้เสมอกับตัวลวดลายสำหรับช่วงรอยต่อเราก็สามารถที่จะนำปูนซีเมนต์ทรายโฟมเข้ามาอัดได้เพิ่มในส่วนที่เป็นหลุมหรือปูนซีเมนต์ทรายโฟมไม่เท่ากันเราก็สามารถที่จะนำปูนซีเมนต์ทรายโฟมเข้ามาอัดแล้วก็ใช้ฝ่ามือลูบให้มีความเรียบเสมอกันตัวกระถางก็จะเป็นเนื้อเดียวกันในช่วงรอยต่อสำหรับการแต่งขอบเราก็จะแต่งให้เสมอแล้วก็ให้มีความหนาอยู่ที่2 เซนในการทำเราก็จะกำหนดความหนาไว้เลยพร้อมกับการอัดทรายพอเวลาเราเติมทรายเข้าไปแล้วเราจะมาตกแต่งทีหลังก็ยากเราควรทำให้เสร็จทีเดียวก่อนจะนำทรายเข้ามาพยุงตัวปูนซีเมนต์ที่เราขึ้นเมื่อเราตกแต่งขอบเสร็จเราก็จะผสมปูนซีเมนต์ทรายในอัตราส่วน1:1แล้วก็พร้อมเติมสีฝุ่นซึ่งเป็นสีดำเพื่อที่จะให้ตัวกระถางมีความกลมกลืนกันก็พยายามเติมให้ได้สัดส่วนเท่าเดิมหรือไม่บางท่านก็เติมความเข้มหรือความบางให้ชั้นสีมีความแตกต่างกันมากขึ้นในการขึ้นขอบเราจะใช้ฝ่ามือกดเข้าไปแล้วใช้นิ้วกดเนื้อปูนซีเมนต์ลงกำหนดขอบความหนาก็จะทำได้ง่ายแล้วก็พยายามรูปในส่วนที่เป็นรอยต่อให้เป็นเนื้อเดียวกันเข้ากับตัวชั้นที่เราขึ้นมาและพยายามกดเนื้อปูนซีเมนต์ลงแรงๆในช่วงรอยต่อหรือบางท่านอาจจะใช้น้ำมาช่วยในการทาปูนซีเมนต์ที่เราขึ้นแล้วในช่วงรอยต่อเพื่อที่ตัวปูนซีเมนต์จะเข้าประสานยึดติดกันได้ดีและโพรงอากาศหรือตัวหลุมที่ปูนซีเมนต์ไม่เต็มก็จะมีน้อยให้เราเห็นแต่ถ้าเราไม่ทาด้วยน้ำเวลาปูนซีเมนต์ที่ชั้นที่เราขึ้นมามีความแห้งแล้วก็ปูนซีเมนต์ที่เราขึ้นใหม่มีความเปียกหรืออ่อนนิ่มเวลาการอัดเบาๆก็จะเนื้อปูนซีเมนต์ไม่แทรกเข้าไปในตัวส่วนที่เป็นร่องหรือเป็นหลุมของตัวชั้นแรกก็จะทำให้เป็นรอยต่อมีโพรงอากาศหรือปูนซีเมนต์ไม่เต็มจากนั้นเราก็อัดทรายให้เต็มตัวปูนที่เราขึ้นแล้วก็ทำการตัดตัวปูนซีเมนต์ที่ล้นออกจากตัวแบบพลาสติกเพื่อที่จะปาดให้เนื้อปูนซีเมนต์มีความเรียบเสมอเท่ากันสำหรับท่านใดที่มีข้อสงสัยอยากจะสอบถามก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาสอบถามได้เลยครับผมก็จะได้ตอบให้อย่างละเอียดเพื่อท่านจะได้นำไปทำได้อย่างถูกต้อง
ลดความผิดพลาดของท่าน เพราะในการทำแต่ละครั้งก็จะมีความยุ่งยากในตัวแบบพลาสติกต่างกันในการทำเราก็ต้องใจเย็นแล้วก็ควรพิจารณาดูในตัวแบบพลาสติกแล้วก็การขึ้นปูนซีเมนต์และการผสมปูนซีเมนต์เมื่อท่านมีความเข้าใจในส่วนนี้ท่านก็สามารถที่จะทำได้ทุกรูปแบบของตัวแบบพลาสติกและการทำกระถางของตัวแบบพลาสติกเราก็จะมีลวดลายที่สวยงามก็ทำได้ง่ายสะดวกสำหรับการขึ้นรูปในขั้นตอนสุดท้ายเราก็จะมาตกแต่งตัวลวดลายก็ทำเหมือนกับครั้งแรกที่เราได้ตกแต่งลวดลายก็ปาดเนื้อปูนซีเมนต์ที่ล้นออกมาแล้วก็ใช้นิ้วมือหมุนให้เป็นรูปวงกลมพร้อมกับตัดโฟมให้เสมอกับแบบพลาสติกแล้วใช้ฟองน้ำเช็ดทำความสะอาดแล้วก็กลับหน้าฟองน้ำบ่อยๆตัวปูนซีเมนต์ก็จะเสมอขอบให้เราได้อย่างสวยงามจะไม่มีการล้นของตัวปูนซีเมนต์ออกมากบกับยึดติดกับพลาสติกให้เราเห็นแต่ถ้าเราไม่กลับฟองน้ำเนื้อปูนซีเมนต์ก็จะมีการยึดติดกับแบบพลาสติกแล้วก็ไปยึดติดกับลวดลายทำให้เราแกะยากเมื่อเราทำความสะอาดเสร็จทุกอย่างเราก็จะปล่อยให้ปูนซีเมนต์มีความแห้ง1 วันเพื่อให้ปูนซีเมนต์มีการแข็งตัวเมื่อปูนซีเมนต์แห้ง1 วันแล้วผมก็จะนำกระดาษทรายมาขัดในตัวลวดลายก่อนเพื่อที่จะดึงโฟมแล้วก็ขอบปูนซีเมนต์ให้เสมอกับตัวแบบพลาสติกในการถอดแบบก็จะง่ายและเวลาแกะแบบออกมาตัวลวดลายก็จะมีความเต็มของตัวปูนซีเมนต์ให้เราเห็นอย่างชัดเจนพร้อมกับเม็ดโฟมที่เราจะทำการเคลือบสีอีกครั้งหนึ่งจากนั้นก็จะเอาทรายออกเนื่องจากยกทั้งกระถางไม่ได้มีน้ำหนักมากเมื่อนำทรายออกเสร็จผมก็ยังไม่ล้างเนื่องจากไม่อยากให้ตัวกระถางมีความเปียกชื้นมากเพราะผมต้มน้ำร้อนใน1 กาในการราดตัวแบบพลาสติกน้ำไม่มีความร้อนเท่าไหร่เวลาไหลลงไปข้างล่างเราสามารถที่จะใช้นิ้วสัมผัสดูเมื่อเวลาเราราดน้ำร้อนเสร็จถ้าน้ำไม่มีความร้อนเท่าไหร่ก็แสดงว่าแบบพลาสติกเราก็จะไม่หลุดออกจากตัวปูนซีเมนต์ทรายโฟมหรือตัวกระถางได้ง่ายผมจึงจำเป็นต้องมาต้มน้ำในปริมาณมากถึง6 ลิตรโดยใช้แก๊สต้มแล้วก็นำมาเทราดเพื่อที่จะให้ตัวแบบพลาสติกขยายตัวและการแกะแบบก็จะได้ง่ายสำหรับการเทราดครั้งนี้ก็มีการหลุดออกได้ง่ายเนื่องจากความร้อนมีเพียงพอให้ตัวแบบพลาสติกขยายตัวพร้อมที่จะหลุดออกจากตัวกระถางที่เป็นปูนซีเมนต์ในการเทราดเราก็ควรระวังน้ำร้อนซึ่งเราต้มด้วยแก๊สก็จะมีความร้อนมากในการเทครั้งนี้ก็จะใช้อยู่ที่4 ลิตรแบบก็สามารถที่จะหลุดออกมาและลวดลายตัวกระถางก็จะมีความสวยงามสีสันของเม็ดโฟมและลวดลายแล้วก็สีที่เราผสมกับปูนซีเมนต์ก็จะตัดกันให้มีความสวยงามมากขึ้นและขอบตัวกระถางผมก็จะใช้กระดาษทรายมาลูบเพื่อลบคมแล้วก็เราก็สามารถที่จะมาเน้นตัวเม็ดโฟมตามลวดลายพร้อมกับตัวปูนซีเมนต์ที่เป็นรอยต่อที่ไม่เต็มด้านหน้าเราก็สามารถที่จะนำปูนซีเมนต์ทรายที่ผสมและนำมาฉาบให้เต็มตัวกระถางสำหรับครั้งนี้ผมก็ปล่อยเนื่องจากเราทำใช้เองเราก็เลยไม่จำเป็นที่จะต้องตกแต่งให้เรียบหรือเสมอกันมากเพราะการใช้งานก็จะมีความแข็งแรงเหมือนกันไม่แตกต่างกับที่เราจะเสียเวลามาฉาบในการเคลือบเงาผมก็จะใช้สีเคลือบเงาเป็นชนิดน้ำเนื่องจากเราต้องป้องกันตัวเม็ดโฟมไม่ให้โฟมละลาย
พื่อที่จะดึงสีของตัวเม็ดโฟมไว้ หรือรักษาตัวเม็ดโฟมไว้ในตัวลวดลาย เพื่อจะตัดกับสีดำให้มีความเด่น แต่ถ้าเราใช้ตัวทินเนอร์มาทาเม็ดโฟมก็จะยุบสำหรับการทำกระถางชุดนี้ก็จะโชว์ความสีสันของตัวกระถางก็มีสีขาวกับสีดำที่ตัดกันทำให้ดูแล้วมีความสวยงามสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามขอบคุณทุกท่านขอบคุณครับ